The Museum ศูนย์รวมแบรนด์เครื่องเสียงระดับไฮเอนด์กับ Daniel Hurt สุดยอดแอมป์และลำโพงจาก Mark Levinson พร้อมด้วยระบบโฮมเธียเตอร์ไฮเอนด์ที่ดีที่สุดสัมผัสสุดยอดเครื่องเสียงไฮเอนด์ได้แล้ววันนี้ The Museum พระราม 9ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมวีเดอะมิวเซียมนะครับแล้วก็พี่รัชตะนะครับวันนี้เราก็อยากจะพาทุกท่านเข้าสู่รายการ Like and Share by The Museum นะฮะครับรายการนี้ก็เป็นสาระดีๆนะเกี่ยวกับ Home Theater นะครับแล้วก็สำหรับ Two Channel Stereo นะครับผู้ที่ติดตามรายการนี้ก็หวังว่าคงจะได้รับสาระไม่มากก็น้อยนะวันนี้มีเรื่องดีๆมาฝากพี่รัชตะมีอะไรฮะวันนี้ผมเหมือนเดิม EQ เหมือนเดิมฮะโอ้โหมันเรื่องมันเป็นหัวใจของการเล่นเครื่องเสียงครับก็กลับไปดูย้อนหลังๆทุกยี่ห้อจะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่มี EQ แต่ไม่รู้วันนี้มันหายไปไหนหมดนะครับเดี๋ยวมันเล่ากันมันนะครับส่วนทางผมนี่โฮมเธียเตอร์นะฮะวันนี้ก็จะมาพูดถึงสายนำสัญญาณโอ้โหสำคัญนะครับก็มีตั้งแต่สายลำโพงนะครับแล้วก็วิธีการ adjust ลองเล่นดูเกี่ยวกับการ adjust ลำโพงนะเดี๋ยวมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับสาระดีๆเกี่ยวกับโฮมเธียเตอร์นะครับใช่เป็นเรื่องที่ยากนะครับที่จะมีสายมาสายนี้ใช้กับอะไรใช้กับอะไรใช้กับลำโพงอะไรแบบไหนสไตล์ไหนครับมันมีคาแรคเตอร์ของมันอยู่ของแต่ละสายครับนะครับไม่ใช่แพงอย่างเดียวหรือถูกอย่างเดียวครับมันต้องเล่นเป็นด้วยครับคือของดีไม่จำเป็นจะต้องแพงซะทีเดียวแล้วของถูกก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ดีนะเยอะแยะไปของถูกดีเยอะแยะครับนะครับของแพงก็ดีเยอะแยะเลยแล้วดีมากๆด้วยของแพงครับเอาว่าของแพงถ้าเป็นเครื่องเสียงมีแต่ดีนะครับแต่ถ้าเป็นสายคุณต้องดูว่าคาแรคเตอร์ของสายเส้นนั้นคืออะไรครับนะครับได้ครับมันเป็นยังไงมันบางมันหนามันพลิ้วมันมีเสียงกลางเยอะเป็นเสียงรุ่มแล้วกระแทกตึงมันมาไหมถ้ามันไม่มาใช้ไม่ได้มันจะให้100,000 200,000 300,000 ล้าน2 ล้านไม่เกิดประโยชน์แล้วครับ EQ สำคัญสุดปรับนิดเดียวชุดเครื่องเสียงคุณจะกลับมาจากราคา1 ล้าน 2 ล้าน 3 ล้านคูณ2คูณ3ราคาเลยนะเอาว่าง่ายสุด1 ล้านโอ้โหวันนี้ฟังงองแงงผมปรับ EQ เข้าไปตึ้งเฮ้ยมันมาได้ยังไงวะมันเป็นยังไงอ่ะเฮ้ยทำไมมันโผล่ได้ขนาดนี้ถ้าเทียบกับเพื่อนที่มีอยู่ชุด1 2 3 ล้านเขาบอกว่าสู้ของผมไม่ได้อันนี้คุยไปแล้วก็เดี๋ยวผมอาจจะถูกว่าขอบคุณครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้ามาติดตามในช่วงนี้นะครับช่วงแรก Home Theater ครับเอาละครับกลับมาพบกับผมวีเดอะมิวเซียมนะครับในช่วงของ Home Theater นะฮะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องสายนำสัญญาณนะครับครั้งที่แล้วเราคุยกันเรื่องของ HDMI ที่เป็น Optic Fiber อันนั้นได้เรื่องของภาพนะฮะสายยาวๆ10 เมตร12 เมตร15 เมตรนะ HDMI Optic Fiber ก็ต้องเป็นของ Wonder เนี่ยดีที่สุดในตลาดนะตอนนี้แล้วตั้งแต่เราทดสอบกันมานะคราวนี้จะมาพูดเรื่อง Speaker Cable หรือสายนำสัญญาณที่เป็นชุดต่อจาก Amplifier หรือ AVR เนี่ยต่อไปสู่ลำโพงทั้งทุกๆ Channel ในระบบ Home Theater นะให้ความสำคัญยังไงฮะสำหรับสายนำสัญญาณสายนำสัญญาณเนี่ยอย่างที่ทางพี่เดสตาคุยกันไปแล้วรอบหนึ่งเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดเป็นซิลเวอร์เสียงมันจะใสเสียงมันจะละเอียดมันใสดีถ้าเกิดเป็นสายที่เป็นโกลเพลทบางส่วนก็จะได้เนื้อเสียงที่มากขึ้นหนักขึ้นแต่ถ้าเกิดเป็นสายทองแดงที่มันเป็น 99.99 ที่มีความบริสุทธิ์ดีเนี่ยนะฮะแล้วก็เนื้อทองแดงที่มากนะครับแล้วก็มีการทรีทเมนต์ที่ดีของเนื้อทองแดงแล้วนะนั่นจะให้ผลถึงความสะอาดของเสียงนะความใสของเสียงนะครับและเนื้อเสียงก็ไม่ได้ดรอปลงเลยนะทำให้มีเบสหนักมีเนื้อเสียงตรงช่วงกลางๆในความถี่กลางๆได้ดีความใสก็ยังดีอีกด้วยนะสิ่งที่น่าสนใจคือเราเลยเคยลองเซตที่นี่นะครับเราลองใช้สายดำแดงแล้วเราก็ต่อทั้งระบบ
แล้วเสร็จแล้วเราค่อยๆทยอยเปลี่ยนนะวิธีการเล่นสายก็คือว่าเรามีสายชุดเดิมนะในระบบโฮมเธียเตอร์ยกตัวอย่างเช่นที่เซนเตอร์ก่อนเราเปลี่ยนเซนเตอร์ออกฟังดูแล้วเป็นยังไงเวลารายการที่เราเปิดออกมาหรือเป็นคอนเสิร์ตหรือจะเป็นหนังก็ดีเสียงคนพูดเป็นยังไงที่ออกจากเซนเตอร์มันให้ความรู้สึกยังไงให้เสียงเป็นแบบไหนนะฮะทีนี้พอเราเล่นเซนเตอร์เสร็จเสียงมันใหญ่ขึ้นเสียงมันชัดขึ้นมันกังวานมากขึ้นและปลายแหลมคือเสียงที่เป็นความถี่สูงมันให้ความเป็นประกายมากขึ้นอันเดียแหละคือเสียงที่เราอยากจะได้หรือเปล่านะฮะอันนี้เราก็ต้องมาศึกษากันว่าโอเคหลังจากเปลี่ยนเซนเตอร์มันได้อย่างที่เราต้องการแล้วลองเปลี่ยนฟรอนต์ดูโอ้โหแค่ฟรอนต์กับเซนเตอร์คุณก็จะได้เสียงโฮมเธียเตอร์ในบ้านของคุณเนี่ยที่มันเป็นไฮเอนด์ขึ้นเยอะขึ้นนะครับเพราะว่าเงินที่คุณจ่ายเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยเสียงเซนเตอร์ก็ผมคิดว่าสั้นๆไม่ได้ยาวมากมายฟรอนต์ก็อยู่สั้นๆถ้าเกิดลองปรับดูแล้วแค่3 Channel นี้แล้วมันดีขึ้นแล้วมันแอดจัสแล้วมันโอ้โหมันได้ความอิ่มเอิบบรรยากาศด้านหน้าที่ฟรอนต์ Channel เขาให้มาเสียงคนพูดเสียงบรรยากาศที่อยู่เฉพาะหน้าตรงนั้นที่ถ่ายทอดผ่านลำโพงเซนเตอร์โอ้โหมันประคองออกมาแล้วเสียงมันสุดยอดเราค่อยมาคิดว่าเราจะเปลี่ยนทั้งระบบยังไงนะอันนี้คือสายที่ให้ความสำคัญเวลาเราเล่นอยู่ในระบบโฮมเธียเตอร์อย่าเพิ่งไปเปลี่ยนทั้งหมดฮะทดลองเปลี่ยนก่อนนะเปลี่ยนเซนเตอร์ปั๊บโอ้โหเสียงคนพูดดีปิดเครื่องเทสใหม่ลองที่ระบบฟรอนต์ซ้ายขวาโอ้โหเสียงบรรยากาศดีด้วยถ้าเกิดเล่นคอนเสิร์ตข้างหน้านี่โอ้โหชัดเจนเวทีดีกว้างเสียงเป็นประกายเสียงตรงกลางๆก็เสียงค่อนข้างใหญ่อย่างที่เราต้องการได้นั่นแหละครับนั่นคือคำตอบของสายที่เราจะแนะนำให้ทุกท่านเข้ามาเล่นในระบบโฮมเธียเตอร์ดังนั้นสายนำสัญญาณของลำโพงนั้นมีความสำคัญมากในระบบโฮมเธียเตอร์นะฮะที่นี่นะครับที่เดอะมิวเซียมเรามีสายของ Wonder จากประเทศสหรัฐอเมริกานะฮะทางบริษัทนี่เป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยเราลองมาทดสอบกันดูฮะสายนี้เอื้อมกันถึงราคาไม่สูงมากนะเมตรละ550 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ข้อดีก็คือว่าซื้อจากร้านเราเอาไปลองใช้ซื้อไปวันไหนให้เวลา7 วันทำการนะครับหรือ1 สัปดาห์นะครับลองแล้วไม่พอใจยินดีคืนเงินฮะเอากลับมาเลยฮะเอากลับมาแล้วเราจะคืนเงินให้ท่านทุกบาททุกสตางค์นะครับขอเรียนเชิญฮะมาแวะเวียนมาลองฟังดูหรือจะนำสายที่คุณใช้อยู่ในระบบโฮมเธียเตอร์ลองเอามาสักเส้นหนึ่งก่อนฟรอนต์ก็ได้เอามาต่อที่ระบบของเราแล้วเราก็มาลองเทสกันดูว่าสายของเราเนี่ยมันให้ประกายเสียงยังไงมันให้เสียงที่อิ่มเอิบยังไงเสียงมันกว้างขนาดไหนและเสียงมันใสขนาดไหนสายนั้นมีความสำคัญยังไงในระบบโฮมเธียเตอร์นะครับก็คงจะรับทราบกันไปหมดแล้วนะครับสำหรับข้อมูลดีๆสาระดีๆนี้ในช่วงต่อไปนะครับพบกับพี่รัชตะครับเป็นสาระดีๆเกี่ยวกับ True Channel ฮะพบกันในช่วงต่อไปครับ The Museum ศูนย์รวมแบรนด์เครื่องเสียงระดับไฮเอนด์
กับ Daniel Hurt สุดยอดแอมป์และลำโพงจาก Mark Levinson พร้อมด้วยระบบ Home Theater High End ที่ดีที่สุดสัมผัสสุดยอดเครื่องเสียง High End ได้แล้ววันนี้ The Museum พระราม 9ครับก็ช่วงที่แล้วเมื่อกี้คุยไปแล้วเกี่ยวกับเรื่องสายครับต้องคุยกันหน่อยเพราะว่าสายเนี่ยมันทำจากวัสดุหลายตัวเหลือเกินนะครับโดยวัสดุแรกก็เป็นทองแดงนะใช้ทองแดง 99.99999ผมก็งงนะผมอยู่ในวงการเหล็กนะมันมี 99.99999ไม่มีเครื่องไหนวัดได้ครับมันลงกันอย่างนั้นได้ยังไง 99.99993 ตัวมีเครื่องวัดเลยไปกว่านั้นน่ะผมไม่รู้มันวัดกันยังไงนะอาจจะใช้สารเคมีวัดผมไม่ทราบนะครับทองแดงเป็นวัสดุตัวหนึ่งที่เป็นตัวนำที่ดีนะครับตัวที่2ตามมาด้วยเงินนะครับคำว่าเงินเนี่ยนะฮะมันจะทำให้เสียงมันพลิ้วมันเสียงมันละเอียดขึ้นแต่ถ้าใส่เงินเยอะจนเกินไปมีแต่พลิ้วไม่มีเนื้อเพราะนั้นมันต้องแมทกันให้ได้ขนาดเดียวกันทองก็มีมาอีกนะครับทองก็จะมีความพลิ้วน้อยกว่าเงินนิดหน่อยแต่ทองจะมีความเข้มข้นเรื่องความหนาของเนื้อเสียงนะครับมันไม่เหมือนกันเลยขณะเดียวกันคุณได้วัสดุ3ตัวนี้ปุ้งคุณต้องเลือกว่าคุณจะใช้วัสดุตัวนี้ใช้กับลำโพงอะไรนะครับลำโพงชนิดนั้นน่ะสีมันสว่างไหมมันมืดไหมมันทึมไหมมันตื้อไหมถ้าสมมติยกตัวอย่างก่อนถ้ามันพลิ้วคุณใส่สายเงินเข้าไปคุณอาจจะฟังไม่ได้เลยก็ได้นะครับอาจจะงองแงงเสียงกุ้งกิ้งรายละเอียดมาเยอะแยะไม่มีเนื้อแก้ไงก็ลองใส่สายทองดูไหมมีชุบทองนิดหน่อยโกเพลทนิดนึงคุณอาจจะดีขึ้นแต่ถ้ามันยังไม่ดีขึ้นไปนู่นเลยทองแดงนะครับทองแดง 99.999 เอา93ตัวพอไม่ต้อง956ตัวผมอยู่วงการเหล็กทำทองแดงทำทุกอย่างเครื่องวัดทองแดงที่ผมมีอยู่ชุดหนึ่งประมาณเกือบ10 ล้านเขาวัดไม่ได้หรอกครับนะมันไม่มีทางหรอก 99.999ไม่มีหลอกกันเปล่าผมไม่รู้แต่เขาอาจจะตรวจได้ในลักษณะของสารเคมีโอเคในจบเมื่อกี้พูดไปแล้วแต่นี่พูดว่าเฮ้ยลำโพงถ้ามันไวมากนะต้องใส่อะไรเข้าไปเบรกทองแดงไงทองแดงแล้วทองแดงเนี่ยจะต้องมีการรีฟอร์มกันใหม่นะครับเวลาทำกันใหม่รีฟอร์มยังไงมันจะต้องมีการอบเปลี่ยนโครงสร้างของทองแดงเปลี่ยนโครงสร้างของตรงนั้นให้มันละเอียดขึ้นนะครับอุณหภูมิเท่านั้นได้เท่านี้อุณหภูมิเท่านี้ได้เท่านั้นเดี๋ยวเที่ยวหน้ามาคุยกันเรื่องนี้นะเราจะคุยเรื่องทองแดงก่อนว่าทองแดงใช้กับลำโพงที่มีความไวสูงนะฮะต้องลดความเร็วมันนะถ้าคุณไม่ลดความเร็วมันจะออกมาขอโทษนะเสียงมันมั่วอะไรก็ไม่รู้ทู่มาอะไรก็ไม่รู้เพราะนั้นการที่คุณมีลำโพงอย่าถือสายไปเส้นเดียวอย่าซื้อสายรุ่นนู้นรุ่นนี้นะครับพยายามเอามาทดลองที่บ้านไหนจะเสียเงินแล้วนี่นะครับไหนจะเสียเงินแล้วขอเขาลองหน่อยได้ไหมเพราะจ่ายไปแล้วเนี่ยเงินก็ออกจากกระเป๋าไปเอามาคืนเขาก็บอกเขาก็ไม่รับนะครับหรือรับก็ลดราคา 20% 30% เราทำอย่างนั้นทำไมนะครับเอาสายนี่นะทองแดงเยอะนี่มีผสมเงินนะนี่ผสมทองนะขอยืมมาลองหน่อยได้ไหมผมชอบเซตหนึ่งผมจะซื้อคุณเลยนี่เป็นเรื่องสำคัญเพราะนั้นการเลือกซื้อสายขึ้นอยู่กับลำโพงของคุณว่าคุณใช้ลำโพงอะไรวันนี้ต้องพูดให้หมดนะครับการที่เสียงพลิ้วกับเสียงละเอียดไม่เหมือนกันนะฮะโอ้ยเสียงละเอียดก็พลิ้วสิไม่ใช่บางทีเสียงละเอียดก็ได้ความละเอียดนักร้องอยู่ในตุ่มเงี้ยเสียงละเอียดยิบเลยร้องอยู่ในตุ่มมันไม่สามารถเบ่งออกมาได้เพราะฉะนั้นคุณควรจะต้องหาสายที่แมทกับมันจริงๆนะครับจะทองแดงเงินทองหรือแม้แต่มีเคลือบสไตล์ไทเทเนียมมันคาแรคเตอร์มันเปลี่ยนหมดก็เหมือนดอกลำโพงอ่ะมีทำบริเลียมดอกไอ้นู่นดอกนี่มีดอกไดมอนด์ขอโทษนะพูดแต่ดอกเดี๋ยวจะไม่ค่อยดีไดมอนด์เขาบอกไดมอนด์ดีที่สุดมันก็ต้องยอมรับนะเอาดีจริงๆนะครับแต่ก็ต้องจ่ายเงินเยอะนะครับแต่ก็หมายความว่าใส่ดอกไดมอนด์แล้วไอ้
เสียงกลางเสียงเบสไปด้วยกันไม่ได้ก็ได้แต่เสียงไดมอนด์ไงเสียงแหลมเพราะนั้นเหมือนกันการซื้อสายเหมือนคุณเลือกลำโพงคุณเลือกลำโพงคุณต้องเลือกสายนะครับวันนี้ให้คุณวีพูดต่อว่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราต้องไปติดตามรายการของพี่รัชตะนะครับเกี่ยวกับผมมีแล้วเหรอTrue Channel โอเคนะก็คงจะเป็นเรื่องของ EQ เราตามไปชมกันครับสวัสดีครับอีกทีนะครับวันนี้มาคุยเรื่อง EQ เนี่ยฮะอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้ก็เปิดไปแล้วว่า EQ ก่อนจะพูด EQ เนี่ยคุณต้องกลับไปดูย้อนหลังว่า45 ปีที่แล้วนะครับทุกเครื่องที่ผลิตออกมาจะเป็นอินเตอร์เกตแอมหรืออะไรก็แล้วแต่มี EQ ให้คุณเล่นนะก่อนที่จะมี EQ เนี่ยนะฮะเขาผลิตออกมาเนี่ยมีเสียงกลางเสียงแหลมเสียงทุ้มให้คุณปรับ3ตัวอยู่ดีๆวันดีคืนดีมันก็หดไปมีแต่เสียงทุ้มกับเสียงแหลมนะครับแล้วอยู่ดีวันดีคืนไปทำมามันโผล่ EQ มาให้คุณเล่นนะครับถ้าคุณทันคุณจะเห็นว่าในแต่ละเครื่องจะเป็นอินเตอร์เกตแอมเนี่ยจะมีคิวให้คุณข้างละ6คีย์8คีย์10คีย์แล้วแต่นะฮะอันนั้นเป็นรุ่นของเมื่อสมัยก่อนนะครับแต่ตอนนี้เล่นไปเล่นมาปรับอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยนะปรับอะไรก็ไม่ได้ทนฟังกันอยู่อย่างนั้นน่ะผมว่ามันไม่ถูกนะครับเพราะผมพูดแล้วตั้งแต่เริ่มต้นสตูดิโอเขาก็ใช้ EQ ในการปรับในห้องคุณสตูดิโอหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับทำไมไม่มี EQ ก็เพราะว่าเขาบอกว่าต้อง flat คืออะไรคือเสียงเรียบเสียงทุกความถี่มีออกมาเสมอกันหมด0 dB เวลาวัดนะฮะถ้าเกินก็ต้องปรับมันลงมาจะเอาอะไรปรับdiffuser เอานี่มาดักความถี่ที่120เอานี่มาดักความถี่ที่400ถึง600 800อันนี้วัดแล้วเกินไปถามจริงๆได้วัดจริงหรือเปล่าได้วัดจริงหรือเปล่าหรือเดาๆกันมาอย่างนั้นนะครับเพราะนั้นก่อนที่คุณจะทำอะไรกับห้องคุณก่อนที่คุณจะเสริมอะไรเข้าไปมันคือการจ่ายเงินทั้งนั้นการจ่ายเงินทั้งนั้นเพราะนั้นผมแนะนำ EQ นะครับคุณมี EQ อยู่ในมือเพราะถ้าคุณมี EQ ที่สุดยอดคุณจะเหมือนคุณเป็นพระมหาราชาที่มีความถี่อยู่ในมือจะเล่นอะไรก็ได้โยนเข้าไปเลย20 เฮิร์ตซ์40 เฮิร์ตซ์60 เฮิร์ตซ์80 เฮิร์ตซ์120โดดไปถึง 20,000 กว่า 40,000 ผมบอกแล้วที่แล้ว 40,000 มันหูหมาฟังไม่ได้หรอกหูคนอ่ะ 21,000 ก็แทบจะไม่ได้ยินละคนที่จะได้ยิน 21,000 คือต้องหูดีจริงๆจุกจิกนะถ้าคุณหูไม่ดีอย่างผมเนี่ยได้ยิน 20,000 แล้วเก่งแล้วนะครับเพราะนั้นความถี่การจัด EQ นะครับเบสต่ำ adjust ขึ้นไปถ้ามีนะครับถ้ามี EQ อยู่ในมือถ้าไม่มี EQ อยู่ในมือเปิดปีโปขึ้นมานะเปิดปีโปขึ้นมาผมรับรองว่าในปีโปถ้าระดับปานกลางหรือไม่แย่จนเกินไปจะมี EQ ให้คุณปรับเล่นเปิดมันขึ้นมาเห็นมันแฟลตตรง0 dB ห้องนี้ถ้าสมมติคุณฟังโอ้โหนักร้องผมชอบฟังคอนเสิร์ตนักร้องเสียงทำไมมันแหลมนักวะลดลงมาหน่อยดีไหมนักร้องมันเสียงลดที่ความดีเท่าไหร่ก็ 20,000 นะ16,000 20,000ลดมาที่ประมาณ 6,000 อีกทีหนึ่งลองลดดูแต่ถ้านักร้องมันเสียงอู้อี้เสียงอะไรก็ไม่มีคุณปรับมันขึ้นไป 3-4 คีย์เนี่ยปรับขึ้นไปนะครับพอปรับขึ้นแล้วให้ได้เสียงนักร้องแล้วทำไมมันไม่มีเนื้อวานะเสียงกลางสิครับเสียงกลางไล่เสียงกลางไปเสียงกลางก็มีตั้งแต่ขนาดเท่าไหร่มีตั้งแต่ขนาด120ยันไปจนถึง 2,000 นะซึ่งแล้วแต่ EQ ที่เขาจะสร้างมาแต่การปรับก็ไม่ใช่ง่ายนะครับคุณต้องฟังให้ออกว่านักร้องคนนี้เนื้อเสียงเป็นยังไงนะถ้านักร้องคนนี้เนื้อเสียงเป็นระดับเสียงกลางๆคุณก็ต้องค่อยขยับขึ้นไปคีย์ขึ้นไป500เอาคีย์500ขึ้นผมมั่นใจนะว่า EQ เกือบทุกเครื่องมีคีย์500อยู่นะครับดันมันขึ้นไปฟังเป็นยังไงโอ้ยมันขึ้นแล้วนะเสียงเนื้อก็ดีนะอะไรก็ดีนะทำไมเนื้อมันน้อยจังวะนะหวานก็ไม่หวานทู่ๆคุณปรับคีย์ข้างๆ500มาสิเพราะมีคีย์ที่2คีย์ที่3คุณลองปรับเล่นดูปรับมาที่ต่ำแล้วถ้าเสียงยังไม่ดีลดมันลงมาเนี่ยเหมือนหูคุณต้องฟังนะว่าเวลาคุณขยับนิดนึงเนี่ย
คุณต้องฟังให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเสียงที่คุณกำลังฟังอยู่นะครับถ้ามาที่500ขยับที่250แล้วเฮ้ยมันไม่ดีขึ้นกลับมาที่เดิมมาเอาตรงนี้ดีไหม800 650 800ขึ้นถ้ายังดันขึ้นไปแล้วมันดีขึ้นลองขยับไปที่1,000สิดันขึ้นสิดันขึ้นไปเรื่อยๆเฮ้ยเยอะไปไหมเฮ้ยชักไอ้นี่มันเป็นmiddle high ละไอเสียงมันไปกบไอตัว600 800ก็ต้องดันตัว600ขึ้นมาอีกนิดหนึ่งหรือดันมันลงขอโทษนะไม่ใช่ดันขึ้นอย่างเดียวนะอาจจะต้องดันมันลงกดมันลงเพื่อให้ความถี่1,200ทำงานอย่างเต็มที่นะฮะเพราะนั้นเรากำลังพูดว่าต่อไปก็มาคุยเรื่องการตั้งเบสการตั้งเบสเป็นเรื่องที่ยากมากตึงปุ่มเป็นลูกไหมถ้าคุณชอบกองเสียงหน้ากองแน่นมันก็มีวิธีปรับแบบหนึ่งก็เอา20ขึ้นสูงนิดนึงนะดึงไอ้ตัวนั้นลงไอ้ตัวเบอร์60 63บางทีก็63บางทีก็80ดึงมันลงฟังซิว่าไอ้กองลูกนั้นน่ะหรือไอ้เบสลูกนั้นน่ะที่ไม่เกิดจากกองก็ได้เกิดจากเบสกีตาร์เบสก็ได้มันเพราะไหมมันแน่นไหมมันเขาเรียกอะไรได้อารมณ์ไหมดีกว่าเพราะนั้นการปรับ EQ มันไม่สามารถบอกได้เลยว่าปรับยังไงให้เสียงดีมันอยู่ที่คุณชอบอะไรผมถึงพูดว่าคุณได้ EQ มา1ตัวเหมือนคุณเป็นพระมหาราชาแห่งคลื่นเสียงไฮเอ็นด์นะครับเพราะนั้นลองกลับไปดูนะฮะถ้าคุณหา EQ ไม่ได้เปิดปีโปเล่นก่อนผมแน่นใจว่ามันมีเพราะนั้นแต่ฟังนิดนึงนะครับคำว่า EQ ไม่ได้หมายความว่าเนื้อเสียงคุณจะมีความสดใสนะครับถ้าเนื้อเสียงคุณจะได้เสียงแหลมที่คุณทู่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะนั้นเครื่องเสียงคุณต้องดีพอสมควรนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องจ่ายแพงนะครับลำโพงคุณดีไหมแอมคุณดีไหมปรีคุณพอใช้ได้ไหมคุณมีคิวไหมลองดูนะครับเพราะนั้นมันมีส่วนอย่างมากที่จะปรับเสียงโดยการใช้ EQ ไม่เพียงแต่การปรับ EQ ทุกความถี่แล้วจะดีหมดบางทีปรับคีย์2คีย์ก็ใช้ได้แล้วเพราะนั้นลองเล่นดูนะครับเดี๋ยวเที่ยวหน้าเราก็จะมาคุยกันอีกทีว่าเราจะทำอะไรกับมันการตั้ง EQ ผมพยายามสอนนะครับประสบการณ์ผมไม่เยอะแล้วครับแต่ผมเล่นกับ EQ ผมรับรองว่าผมไม่น้อยกว่า 500-600 ชั่วโมงกว่าจะรู้วันนี้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับการเซต EQ ครับขอบคุณมากครับโอ้สนุกเลยนะครับเมื่อกี้รายการเกี่ยวกับ Two Channel เป็นไงพี่รัตน์ โอ้โหมันมากเลยอธิบายกันไปแล้ว Equalizer ทั้งสายใช้ยังไงสาย Equalizer ใช้ยังไงผมได้ยินว่าคนปวดหัวกับ Equalizer เพราะว่าหา Equalizer เล่นกันไม่ได้นะครับเที่ยวหน้านะครับเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการใช้ Equalizer นะครับถ้าใครมีระบบ Home Theater Equalizer ใน Home Theater มาเล่นกันก่อนครับไม่ต้องไปคิดว่าจะต้องไปซื้อเครื่องมาเราเล่นกันก่อนหาความชำนาญกันก่อนบนปีโปรหรือ AVR ก็ได้ถ้าปีโปรคุณดีคุณจะมี Equalizer ทุก Channel ถ้าปีโปรคุณระดับปานกลางคุณจะไม่มี EQ ทุก Channel แต่ก็ปรับได้นะจะสอนวิธีการทำกันยังไงเสียงเป็นยังไงปรับอย่างนี้ได้อะไรปรับเสียงแหลมได้เสียงทุ้มปรับเสียงทุ้มได้เสียงแหลมปรับกลางได้แหลมปรับกลางได้ทุ้มคุณจะรู้ว่าการปรับเสียงทุ้มอาจจะต้องปรับเสียงกลางแทนที่จะปรับเสียงทุ้มสลับกันวุ่นวายไปหมดนะครับมันมีของเรื่องฮาร์โมนิกที่1 2 3เกี่ยวกันคลื่นเสียงของมันทั้งหมดเพราะนั้นคุณจะต้องรับรู้ว่าคุณกำลังทำอะไรกับมันแล้วคุณฟังมันเข้าใจไหมวันนี้เราจะฟังด้วยหู2ข้างแล้วทำความเข้าใจกับ EQ ที่คุณมีอยู่นะครับถ้าคุณปรับได้คุณก็ปรับที่บ้านได้ถ้าคุณปรับไม่ได้เชิญทางนี้ครับ The Museumก็ยังไงก็ฝากแวะเวียนกันมานะฮะที่ร้าน The Museum พระราม 9นะวันนี้เรามีสินค้านะประเภทลำโพงก็มี Von Schweikert นะมี Daniel Hertz
โอ้ นะครับแล้วก็ส่วนลำโพงที่มาใหม่น้องใหม่เลยดาลี่ โอ้โหเพิ่ง สมราคา สุดยอด สุดยอดเสียงสุดยอด สุดยอด ฮะ สมกับราคาจริงๆเสียง ครับ นะครับอย่าไปคิดว่ามันเป็นอย่างนู้นมันเอาว่าคุณฟังแล้วคุณจะติดใจกับมัน ครับ นะครับลืมมันไม่ลงกันแล้วกัน แล้วก็ยังมีเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์ที่จะเป็น power amp ของมาลานนะครับ integrate amp ของมาลานแล้วก็เครื่อง CD ของมาลานนะครับรวมถึง accessory นะครับไม่ว่าจะเป็นสาย optic fiber HDMI ของ Wonder ของ Wonder สุดยอด เทียบกับหลายๆยี่ห้อแล้วยี่ห้ออื่นไม่ต้องพูดว่าดีไม่ดีแต่ว่า Wonder นี่สุดยอดนะครับคุณมาดูที่นี่เรามีสายหลายๆสายทิ้งอยู่ที่นี่เสียบเข้าเสียบออกเสียบเข้าเสียบออกคุณจะรู้แล้ว Wonder มันดียังไงเชิญที่ร้านดีกว่าแล้วอย่าลืมนะฮะชุดอัปเกรดโอ้โหตัวนี้ที่เขาก่อนโอ้โหนี่มันเป็นเรื่องที่ต้องพูดนะมันเป็นเรื่องที่ต้องพูดคุณลืมอัปเกรดเมื่อไหร่เท่ากับว่าคุณลืมกินกับข้าวอร่อยๆเข้าไปนี่กินแต่ข้าวเปล่าๆจืดชืดเทน้ำปลากินนะครับถ้าคุณอัปเกรดเมื่อไหร่คุณจะรู้ว่าเฮ้ยกับข้าวอย่างอื่นมันอร่อยกว่าน้ำปลาสุดยอดนะครับอย่าลืมนะครับแวะเวียนมานะครับ The Museum พระราม 9 ครับแล้วก็ฝากติดตามที่ Facebook Page The Museum High End นะฮะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะฮะ086 509 6352 ครับขอบพระคุณครับ The Museum ศูนย์รวมแบรนด์เครื่องเสียงระดับ High End กับ Daniel Hurt สุดยอดแอมป์และลำโพงจาก Mark Levinson พร้อมด้วยระบบ Home Theater High End ที่ดีที่สุดสัมผัสสุดยอดเครื่องเสียง High End ได้แล้ววันนี้ The Museum พระราม 9